งจักจันเล่นปดเต็มอยู่ดิพี่น้องเต็มอยู่ดิหลอกข่าวหลายพี่น้องเลยลายที่แท้เลยพี่น้องไปเก็บแมงจักจันหลายเต็มต้นใหม่เขาไปเวเคชั่นมากเลยมาเก็บตัวนี้มาเห็ดเจียวแมงจักจันเนาะมาลองเห็ดเจียวแมงจักจันเนาะเราต้องเป็นตะกิดบอเบิ่งดูพี่น้องเลยสะอ่อนบอกหลายอยู่อเมริกานี่เบิดกินเราหยาดกินเพราะเขาหยาดไม่กล้าเขาอยากให้ว่าตาใหญ่ๆขึ้นตาที่ปอบว่าซั่นเบิ่งตาเป็นใหญ่ๆด้วยเนาะมาขึ้นนะว้าวโอเคจะไปควรเห็ดเจียวเนาะ